อดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันได้อะไรบ้างครับเป็นยังไงครับมันต้องได้ต้องมีของมันมันต้องมีเหรอฮะผมเปิดไปแล้วได้ปะนี่เป็นทัชสกรีนได้ปะลองดีก็มันก็ปรับแสงได้ใช่ไหมเองมันอาจจะโอเวอร์ไปหน่อยแต่ว่าเราปรับได้นะครับ ผม เพราะว่าถ้าภายในเซ็ตมันจะไม่ใช่เป็นไม้ตัวนี้นะคะมันจะเป็นไม้มันจะเป็นไม้ธรรมดาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะที่ยืดได้150 อันนี้ถ้าตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้2,200โดนน้ำ แล้วจะต้นไม้นี้กันนานไหมอ่ะ กันค่ะ ถ้าซื้อที่ร้านนี้มีประกันไหมหรือว่าต้องซื้อประกันเพิ่ม ประกัน1 ปีค่ะ ของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอเคเอาเลยไหม แล้วแต่คุณพี่เลย เอาเลยเอาแบบคอมโบเลยเนาะเนาะครับคุณน็อต25ผมเลยนะ สวยมากเลยคนอยากได้มากเลย อันนี้จับพนันมือมากเลยตัว แล้วถ้าเป็นไม่อันเนี้ยตอน DJI อ่ะ แล้วมันตั้งได้ตัวอ่ะ เนาะแต่มันเหมือนมีของอ่ะชื่อของเห็นปะซีลนะครับแบบเป็นคอมพิลลี่ซีลนะครับแล้วเข้าไปรีวิวทีแล้วก็ได้ปึ้งแง่มเอามาพอแล้วตึง20,000เกือบ20,000เรียบร้อยเลยคือสาบานเลยว่าจะใจให้คุ้มมากๆสุดๆวิอย่างนี้แน่เลย
language ไทยอะไรเนาะคุณเนาะ